คุณผู้ชมไปดูเรื่องของคุณทักษิณกันหน่อยนะคะคุณทักษิณเนี่ยคือก่อนหน้านี้นะคะที่มีข่าวว่าได้ไปพบปะพูดคุยกับชนกลุ่มน้อยฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาเพื่อช่วยเจรจาหาทางยุติสงครามกลางเมืองนะคะจากกรณีนี้ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะคะนายสุนัยผาสุกซึ่งเป็นที่ปรึกษา Human Rights Watch ประเทศไทยนะคะได้ทวีตข้อความและก็ภาพเอกสารผ่านทวิตเตอร์โดยอ้างว่าเป็นเอกสารที่นายทักษิณได้ขอให้ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาแต่งตั้งตัวเองเป็นคนกลางเพื่อไกล่เกลี่ยความขัดแย้งและสร้างสันติภาพโดยนายสุนัยเนี่ยระบุข้อความว่าดูกันชัดๆเปิดร่างเอกสารที่ทักษิณขอให้ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาแต่งตั้งตัวเองเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้งและสร้างสันติภาพแต่กองกำลัง PDF และกลุ่มชาติพันธุ์ส่วนใหญ่ไม่เอาด้วยเพราะเห็นว่าจะเป็นการช่วยซื้อเวลาให้มินออนไลน์ที่กำลังเพลียงพล้ำในทุกสมรภูมิส่วนบางกลุ่มที่มีท่าทีสนับสนุนก็ตกยุคไปแล้วรวมทั้งยังถามว่าเอาอำนาจอะไรมาเจรจาจะเชื่อคำพูดได้แค่ไหนจะให้เอาอะไรไปแลกเปลี่ยนนอกจากนี้ทั้งรัฐบาลไทยและสมาชิกอาเซียนยังพูดตรงกันว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนผิดธรรมเนียมที่ยึดหลักฉันทามติไม่ทำอะไรโดยพลการนี่นะคะคุณสุนัยก็เปิดเอกสารว่ามาแบบนี้ครับอีกหนึ่งท่านวันนี้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นประเด็นของนายทักษิณนั่นก็คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณผู้ชมครับก็บอกว่าสิ่งที่นายทักษิณทำนั้นถือว่าไม่แปลกพยายามที่จะเป็นตัวกลางในการยุติศึกเมียนมาแต่ว่าต้องให้ชัดนะครับว่าไปในนามรัฐบาลหรือทำในนามส่วนตัวโดยวันนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลก็มีการให้สัมภาษณ์กรณีนายทักษิณนะครับที่พยายามไปเป็นตัวกลางเจรจาระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์รัฐบาลเมียนมาเพื่อยุติสงครามกลางเมืองบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนเคยเป็นอดีตนายกอาจจะกลายเป็นผู้แทนพิเศษไปแก้ปัญหาประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็ความชัดเจนว่าเป็นส่วนหนึ่งในการแต่งตั้งของรัฐบาลเพราะตนคิดว่าไม่สามารถที่จะใช้พลังส่วนตัวนั้นไปทำในลักษณะนี้ที่ไม่มีความรับผิดชอบหรือความชัดเจนโปร่งใสได้นั่นเองครับแต่ละคนที่เคยเป็นอดีตนายกก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เป็น special envoy ในการแก้ไขประเทศไหนประเทศหนึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ที่มันสำคัญกว่าก็คือความรับผิดรับชอบแล้วก็ความชัดเจนเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการแต่งตั้งของรัฐบาลนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ในเรื่องของระบบเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ในเรื่องส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่สามารถที่จะใช้พลังส่วนตัวแล้วก็ไปทำในลักษณะแบบที่ไม่มีความรับผิดรับชอบหรือว่าไม่มีความชัดเจนโปร่งใสตรงนี้ได้แต่ต้องแยกเลือกนะคือการที่อดีตรัฐมนตรีกลายมาเป็นผู้แทนพิเศษมีอยู่เมื่อ2 วันที่แล้วเขาเพิ่งตั้งเลยสหประชาชาติก็เพิ่งตั้งอดีตรัฐมนตรีออสเตรเลียมาดูแลเรื่องเมียนมาโดยเฉพาะแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเขามีฐานอำนาจมีการตั้งมีความรับผิดชอบคุณจะไปเจออะไรคุณก็ต้องมาบอกใช่ไหมแต่ว่าการที่ให้คนที่เป็นอดีตนายกไปแต่ว่าไม่มีฐานอำนาจเนี่ยอันนี้เนี่ยประชาชนก็ตั้งคำถามได้สื่อมวลชนก็ตั้งคำถามได้นี่คุณพิธาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะคะตอนที่ลงไปที่ตราดเพราะว่าไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.จังหวัดตราดนะคะคุณผู้ชมครับไปดูอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นที่ตอนนี้เนี่ยทางนายกเองพี่กระเป๋าก็เตรียมที่จะลงพื้นที่ไปใน4 จังหวัดบุรีที่ว่านี้นะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ราชบุรีนะคะแล้วก็มีในส่วนของทางผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ได้ออกมาแจ้งในเรื่องของประเด็นที่มีประชาชนถูกร้องสื่อมวลชนนะครับว่าถูกเป็นภัยคุกคามกรณีที่นายกลงพื้นที่แล้วก็เตรียมที่จะยื่นเรื่องร้องเรียนความเดือดร้อนเนี่ยแล้วก็บอกว่าไม่มีการยืนยันว่าไม่ได้มีการปิดกั้นแก้ก็มีการเฝ้าระวังแล้วก็พร้อมที่จะให้เกียรติกับทุกคนโดยจากเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ได้มีชาวบ้านในจังหวัดราชบุรีจำนวน5 คนด้วยกันได้มีการร้องเรียนสื่อมวลชนว่าถูกหน่วยงานภาครัฐออกหนังสือประเมินภัยคุกคามภารกิจการรักษาความปลอดภัยนายกเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีที่จะมาปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดราชบุรีระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 พฤษภาคมโดยทั้ง5 คนยืนยันว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเดินทางไปยื่นหนังสือเรื่องความเดือดร้อนกับนายกรัฐมนตรีเลยจึงอยากให้หน่วยงานที่ออกหนังสือฉบับนี้มาชี้แจงโดยล่าสุดนะครับชาวบ้านราชบุรีทั้ง5 คนนั้นก็มีการออกมาระบุข้อมูลด้วยว่าเป็นแกนนำเรียกร้องให้ภาครัฐแก้ปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยน้ำเสียของฟาร์มสุกรการคัดค้านโครงการก่อสร้างเก็บน้ำเรียกร้องการแก้ปัญหากำจัดสารเคมีและก็การเยียวยาผู้เดือดร้อนจากบริษัทเอกชนซึ่งล่าสุดวันนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริท่านก็ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวบอกว่าไม่ได้เป็นภัยคุกคามอย่างที่หลายๆคนเข้าใจซึ่งเอกสารที่มีการเผยแพร่ก็ไม่ใช่หนังสือราชการเป็นเพียงข้อความที่
ที่เขียนกันขึ้นมาเอง ซึ่งก็ไม่ตรงข้อเท็จจริง เพราะว่าการเดินทางลงพื้นที่ของนายกถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ แล้วก็ต้องมีการวางมาตรการการดูแลความปลอดภัยดังนั้นผู้ที่จะมายื่นหนังสือร้องเรียนต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่หน่วยงานราชการต้องเข้าไปทำความเข้าใจด้วยครับเพราะว่าค่ะมันกลายเป็นว่าหนังสือเนี้ยมันออกมาลงไปที่หมู่บ้านและลักษณะว่าเป็นการเป็นแบบใครที่จะมาร้องเรียนนายกเนี่ยก็ต้องถูกประเมินภัยคุกคามแต่ว่าหลายคนก็มองว่าเขาถูกปิดกั้นที่จะมายื่นหนังสืออะไรเงี้ยคงต้องใช้คำว่าน่าจะเป็นกลุ่มบุคคลหรือบุคคลที่อาจจะมายื่นหนังสือให้ท่านนายกเราก็จะต้องมีการข่าวเพื่อจะได้ทราบตัวเพราะเราอาจจะได้ไปชี้แจงทำความเข้าใจ แล้วในวันนี้เองเนี่ยอย่างที่เรียนในตอนต้นเรามาตั้งศูนย์ดำรงธรรมส่วนหน้าอยู่ณบริเวณแห่งนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะไปยื่นหรือไปแจ้งปัญหาความเดือดร้อนให้ส่วนราชการต่างๆเขาได้ไปพิจารณาแก้ไขได้เลยครับไม่มีการปิดกั้นใดๆไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับทุกจุดที่ท่านนายกลงไปเนี่ยเราจะมีศูนย์ดำรงธรรมไปรอรับเรื่องก็เรียนยืนยันครับคุณผู้ชมครับก็มีการออกมาอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคำว่าเฝ้าระวังนั่นก็หมายถึงการระวังว่าจะมีการบุกมายื่นหนังสือโดยตรงถึงนายกใช่หรือไม่ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งเพราะอยากจะให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามระบบเพราะว่าเรื่องบางเรื่องนายกเองอาจจะไม่ทราบในรายละเอียดก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยชี้แจงแล้วก็พร้อมยอมรับว่าอาจจะเป็นการที่ไม่เกิดความสบายใจของบางกลุ่มบางท่านเท่านั้นโดยยืนยันว่าหนังสือดังกล่าวนั้นไม่ได้ออกจากทางจังหวัดราชบุรีแต่เป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงที่มีการประชุมแล้วก็ชี้แจงการยืนยันว่าให้เกียรติประชาชนทุกคนเท่ากันครับส่วนวันนี้นะคะก็นายกเนี่ยก็ลงตรวจราชการที่ราชบุรีนะคะแล้วก็เมื่อ11โมงที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปอยู่ที่ตลาดสีเมืองนะคะตลาดสีเมืองนี่ก็เป็นตลาดใหญ่เพราะเป็นตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรีด้วยอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะบรรยากาศเนี่ยคึกคักทีเดียวก็ไปดูหลายเรื่องแหละคุณผู้ชมไปตลาดทั้งทีก็จ่องไปดูเรื่องราคาสินค้าต่างๆนานาต้นหอมผักหอมแดงกระเทียมอะไรต่างๆนานาลักษณะนี้นะคะทีนี้พอไปถึงเนี่ยก็มีชาวราชบุรีนะคะเข้ามาทักทายผูกผ้าข่าวม้าเอามาผูกมอบกุหลาบให้แบบนี้ด้วยขอถ่ายรูปด้วยนะคะแล้วก็นายกก็บอกว่าตลาดสีเมืองเนี่ยถือเป็นตลาดตัวอย่างนะคะที่ทำให้เกษตรกรที่ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้มีต้นทุนราคาที่เหมาะสมแล้วก็ต้องขอบคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นกระบอกเสียงและเป็นคนที่ร่วมจัดตั้งตลาดนี้ขึ้นมาเพราะว่าตลาดนี้เป็นของนายณพินทร์ศรีสันพางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เป็นเจ้าของนะคะทีนี้เนี่ยประเด็นเนี่ยวันนี้ก็ไปดูเรื่องของพืชผลการเกษตรราคาของแต่ละพืชผลว่าเป็นอย่างไรบ้างบรรยากาศก็คึกคักทีเดียวเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายเนี่ยก็จะไปประชุมหารือกันเกี่ยวกับปัญหาแล้วก็พัฒนาจังหวัดราชบุรีที่ศาลากลางจังหวัดด้วยแล้วก็จะไปเยี่ยมชมหารือการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองที่โรงโอ่งรัตนโกสินทร์นะคะส่วนเย็นวันนี้มีรายงานว่านายกและก็คณะจะไปรับประทานอาหารเย็นที่บ้านของนายณพินทร์ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีจากนั้นเนี่ยก็จะเดินทางต่อไปที่เพชรบุรีแล้วก็พักค้างคืนเพราะว่าเดี๋ยว13นี่นะคะถึง14เนี่ยก็จะไปครม.สัญจรนะคะที่เพชรบุรีเริ่มพรุ่งนี้วันที่13นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าแล้วก็ความเคลื่อนไหวของนายกนะคะแต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งที่ยังไม่จบเบรกนี้นะคะ